สวัสดีครับผมนิดจากรายการทำแมชชีนมาพบกับเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีนาฬิกาแบรนด์หนึ่งซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราได้ยินกันตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละที่ดังมากๆแบรนด์หนึ่งนะครับแต่ว่าปกติเราจะไม่ค่อยเห็นนาฬิกาเขาในรูปแบบนี้วันนี้เข้ามาพร้อมนาฬิกาที่เป็นรุ่นใหม่นะครับแล้วก็เป็นวัสดุที่ไฮเทคมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้มันเจ๋งยังไงเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับครับและนาฬิกาที่ผมพูดถึงก็คือเรือนนี้ครับ Rado กัปตันฮุกที่เป็นนาฬิกาดำน้ำสปอร์ตนะครับก่อนจะลงไปถึงนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเราไปดูประวัติของแบรนด์นี้กันก่อนดีกว่าจริงๆ Rado เนี่ยเป็นแบรนด์นาฬิกาจากสวิสนะครับซึ่งก่อตั้งมาไม่น่าเชื่อว่าเกิน100 ปีแล้วนะฮะคือก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1917 เกิดขึ้นที่เมืองเลงนาวประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเราจะสังเกตเห็นว่า Rado เนี่ยเขาจะมีโลโก้ที่เป็นเหมือนสมอเรือนะครับนาฬิกาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของสมอเคลื่อนที่นะครับหรือเรียกว่าเป็น moving anchor นะครับเขาบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์เพื่อที่จะบ่งบอกว่านาฬิกานี้เป็นกลไกของออโตเมติกคือเรื่องกลไกออโตเมติกเนี่ยทุกวันนี้มันไม่ได้แปลกอะไรนะลองย้อนกลับไปสมัยก่อนนะครับเป็นเกือบ100 ปีเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นกลไกออโตเมติกเนี่ยถือว่า Amazing นะเพราะว่าเมื่อก่อนนาฬิกาเป็นไขลานทั้งนั้นนะครับแล้วก็ Rado ที่เราแบบคุ้นเคยกันมากๆนะอย่างผมเองเนี่ยเห็นตั้งแต่เด็กๆเห็นพวกญาติผู้ใหญ่คุณลุงหรือว่าอาเจกอาแปะใส่เนี่ยก็จะเป็น Rado เรือนทองนะฮะที่มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวมากๆอ่ะก็คือรุ่น Dai Star นะครับอันนั้นก็เป็นอันที่เราคุ้นเคยกันแต่พอมาถึงสมัยนี้เรารู้สึกว่าแบบที่มันดูแก่คนก็เลยไม่ได้นิยมกันเท่าไหร่นักนะครับแต่ Rado เองเนี่ยในมุมที่เป็นตัวที่เป็นคลาสสิกเนี่ยเขาก็ยังมีอยู่แต่เขาเองเนี่ยเขาก็ผลิตนาฬิกาที่เป็นไฮเทคเพิ่มเข้ามาด้วยเหมือนกันมันอาจจะดูเป็นคอนทราสต์นิดนึงนะคือฝั่งคลาสสิกเนี่ยที่เป็นอย่างไดสตาร์เนี่ยก็ยังมีแล้วก็พัฒนาเรื่องกลไกต่างๆขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าตัวที่เป็นจุดเด่นของแบรนด์นี้เลยเนี่ยในระยะหลังหลาย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเรื่องของวัสดุที่เขาใช้ทำครับเป็นเทคโนโลยีที่เขาแบบมุ่งมั่นมากอันนี้ต้องชื่นชมนะเพราะว่าเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยเรียกว่าแทบจะเป็นแบรนด์เดียวมั้งที่ให้ความสำคัญโดยเฉพาะวัสดุที่เป็นเซรามิกนะครับคือเขาทำมาตลอดร่วม30 ปีแล้วก็มีการพัฒนาเซรามิกขึ้นมาเรื่อยๆไม่ใช่ว่าแบบอาจจะนึกว่าเซรามิกมันคือเซรามิกมันเหมือนแก้วเซรามิกอะไรพวกนี้มันไม่ใช่นะครับเพราะว่าเซรามิกเองก็มีหลายเกรดแล้วพอเขาใส่เรื่องเทคโนโลยีเข้าไปเขาใส่เรื่องการพัฒนาสูตรต่างๆเข้าไปเนี่ยมันทำให้มันเป็นเซรามิกที่แข็งมากเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเรือนกันว่าทำไมมันถึงแตกต่างและทำไมมันถึงเจ๋งกว่าเซรามิกทั่วๆไปซึ่งเป็นนาฬิกาสปอร์ตดำน้ำนะครับผมว่าแวบแรกเลยเนี่ยผมว่าเพื่อนๆคงเห็นเหมือนผมแหละก็คือว่ามันเป็นสีดำมันเป็นเหล็กหรือมันเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันดำแต่มันก็เงามันดูมีความแวววาวเหมือนโลหะด้วยจริงๆเราต้องบอกว่าอันนี้แหละที่ผมทึ่งนะและอันนี้แหละที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Rado เขาอย่างที่ผมเกริ่นตอนแรกว่าแบบเขาให้ความสำคัญกับการพัฒนาเรื่องเซรามิกมาตลอด30 ปีและอันนี้มันก็คือเขาเรียกว่าเป็นไฮเทคเซรามิกนะครับคือเซรามิกเนี่ยมันมีหลายแบบแน่นอนอยู่แล้วเซรามิกที่ทำจานชามหรือเครื่องเคลือบอะไรต่างๆมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมเซรามิกที่ใช้กับวงการนาฬิกาหรือว่าเครื่องมือแพทย์อะไรพวกนี้มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคราวนี้ผมว่าเรื่องเซรามิกเนี่ยที่เรือนนี้พิเศษนะเท่าที่ผมเคยจับเซรามิกเรือนอื่นๆมานะผมว่าอันเนี้ยอันแรกเลยคือเบาตอนแรกเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาเอามาให้ผมเนี่ยแล้วไม่ได้บอกว่ามันคือวัสดุอะไรเนี่ยผมอาจจะนึกว่าเป็นพวกไทเทเนียมแล้วก็ไปเคลือบ PVD สีดำไว้นะครับเพราะมันเบาใกล้เคียงไทเทเนียมเลยแหละความรู้สึกผมนะอันที่2เห็นข้อกลางไหมครับข้อกลางเนี่ยมันมีความเงาซึ่งปกติเซรามิกมันจะไม่เงาแบบนี้มันเป็นเงาแบบเหมือนเป็นโลหะสังเกตไหมเห็นความเงาของเขาไหมคือปกติเซรามิกเนี่ยเวลามันเงามันจะเงาแบบเหมือนเครื่องเคลือบเงาเหมือนกระเบื้องแต่อันนี้มันเป็นเงาแบบมันเหมือนเหล็กอ่ะนี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้บอกก่อนเนี่ยผมว่าเดือนนี้คนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่ามันคือจะเป็นโลหะไทเทเนียมชุบ PVD หรือว่าอาจจะเป็นสเตนเลสสตีลชุบ PVD อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่านี่คือเซรามิกทั้งหมดเลยตัวเรือนเนี่ยด้วยความที่เป็นเซรามิกเนี่ยเขาก็คือหล่อขึ้นรูปมาเป็นชิ้นเดียวเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความทนทานที่ดีมากนะครับหมดจากหน้าตาอันที่2ที่ผมว่าผมประทับใจกับเรือนนี้นะครับก็คือว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำจริงๆก็คือกันน้ำได้ถึง300 เมตรเหมือนนาฬิกาดำน้ำตัวท็อปของรุ่นอื่นๆทั่วไปนะครับแต่ที่เจ๋งคือเนี่ยถ้าเพื่อนดูด้านหลังนะด้านหลังเนี่ยเขาเป็นเคสแบ็กแบบใสนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาดำน้ำถ้าดำน้ำกันระดับความลึก300 เมตรขึ้นไปอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นเคสใสนะมันจะเป็นเคสสเตนเลสเลยเพราะว่าเขาก็ต้อง
ระวังเรื่องของการกันน้ำเรื่องแรงดันเรื่องความกดอากาศเวลาลงไปในน้ำแต่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ของ Prado เนี่ยเขาทำเคสแบ็กด้านรอบๆเนี่ยนะครับก็คือทำจากไทเทเนียมก็แน่นอนไทเทเนียมเบาแข็งแรงมากนะครับและตัวคริสตัลที่เป็นใสตรงนี้เขาก็ออกแบบให้ทนแรงดันซึ่งสามารถดำน้ำลึกได้ถึง300 เมตรซึ่งอันนี้ผมว่าน่าชื่นชมนะอันที่3เลยที่ผมประทับใจก็คือเรื่องของหน้าปัดนะครับหน้าปัดเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นหน้าปัดธรรมดาเขาจะเจาะลงไปให้เห็นเครื่องข้างในทำให้เราโชว์เครื่องมันก็จะดูแบบกึ่งเป็นแบบอินดัสเทรียลนิดๆนะครับซึ่งมันก็เข้ากับความเป็นเซรามิกที่ดูเป็นโลหะนะครับทั้งเรือนจริงๆเขามีอยู่หลายสีนะรุ่นนี้แต่ผมเลือกอันนี้มาเพราะผมชอบดำกับโรสโกซึ่งมันตัดกันคือถ้าดำหมดเลยเนี่ยมันก็จะดูแบบเรียบแล้วก็สเตลมากๆนะครับซึ่งมันเจอบ่อยแล้วว่าดำแล้วมันมีโรสโกเนี่ยมันทำให้มันใช้งานได้มากขึ้นคือถ้าดำหมดเลยมันเหมือนกับแบบเอาไปลุยอย่างเดียวอะแต่เนี้ยพอมันมีโรสโกเข้ามาที่หน้าปัดเนี่ยมันเลยทำให้มันมีความหรูหรามากขึ้นนะครับประโยชน์ที่สำคัญเลยของเซรามิกเนี่ยคือนอกจากความสวยงามนอกจากความที่มันเบาแล้วเนี่ยประโยชน์หลักๆของมันคือเรื่องของการทนต่อรอยขีดข่วนได้ดีนะครับแล้วที่สำคัญพอเขาไม่ได้เป็นโลหะเนี่ยแน่นอนอย่างตามมาคือว่าไม่เป็นสนิมแน่ๆนะครับอย่างบางเรือนที่เป็นเหล็กหรือว่าเป็นอะไรพวกนี้ก็อาจจะมีสนิมบ้างหรือว่าพวก PVD ก็อาจจะลอกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับที่สำคัญคือเซรามิกเนี่ยมันมีคุณลักษณะพิเศษอีกอย่างคือว่าเขาจะปรับอุณหภูมิเนี่ยให้เข้ากับร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ใส่นาฬิกาที่เป็นเซรามิกเนี่ยจะไม่แพ้และจะไม่มีปัญหาเรื่องระคายเคืองที่ผิวหนังเพราะฉะนั้นตัวเซรามิกเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องพวกนี้ได้ดีเพราะฉะนั้นทุกคนใส่ได้แน่นอนอันนี้คือข้อดีสำคัญอีกเรื่องหนึ่งของวัสดุที่เป็นเซรามิกนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวเรือนเพิ่มเติมกันนะครับหน้าปัดเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าเป็นแบบโชว์เครื่องนะคือเป็นสเกเลตันนะครับก็จะมีตัวโลโก้นะครับที่เป็นรูปที่เขาเรียกว่า moving anchor เนี่ยอยู่ข้างบนนะครับโลโก้ Rado แล้วก็พลายน้ำก็จะเป็นตัว Super Luminova สีขาวสว่างมากนะครับแล้วก็ตัวขอบเบเซลเนี่ยเขาก็จะทำจากเซรามิกซึ่งเป็นเซรามิกที่เป็นไฮเทคเซรามิกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะกันรอยขีดข่วนได้ดีมากๆก็เหมาะกับเป็นนาฬิกาสปอร์ตจริงๆแล้วก็ด้านนอกของขอบเนี่ยรวมถึงเม็ดมะยมเนี่ยก็จะเป็น PVD Rose Gold นะครับใครที่ชอบแบบดูดีเทลนาฬิกาชอบเอากล้องส่องเนี่ยผมว่าน่าจะชอบเรือนนี้มากเพราะว่าข้างในหน้าปัดเนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะมากมายให้ดูเวลาเราดูใกล้ๆเรือนนี้เราจะเห็นว่าถัดจากคริสตัลที่เป็นรูปโดมนะครับด้านบนสุดเนี่ยกระจกเรือนนี้ก็จะเป็นกระจกโดมโค้งนะครับซึ่งจะเป็นโค้งแบบทั้งด้านนอกและด้านในด้วยนะข้อดีของการโค้งทั้งด้านนอกและด้านในเนี่ยมันจะไม่ทำให้ภาพที่อยู่ด้านในเนี่ยมันบิดเบี้ยวคือถ้ามันโค้งแค่ด้านเดียวมันจะเหมือนเลนนูนเลนขยายใช่ไหมครับแล้วมันจะทำให้ภาพข้างในมันจะดูเบี้ยวๆนิดๆแต่เนี้ยเขาโค้งคู่กันไปทั้ง2ด้านแล้วก็เคลือบสาร anti reflective ก็คือสารกันแสงสะท้อนเนี่ยทั้ง2ด้านด้วยนะคือจริงๆต้องบอก2ด้านเพราะว่าบางแบรนด์เนี่ยเขาก็เคลือบแค่ด้านหน้าด้านนอกด้านเดียวบางแบรนด์ก็เคลือบแค่ด้านในด้านเดียวแต่เนี้ยเขาเคลือบทั้ง2ด้านเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ไปอยู่กลางแดดกลางแจ้งยังไงเนี่ยคือมองเห็นชัดตลอดแสงสะท้อนแทบไม่มีนะครับโอเคพอถัดจากตัวกระจกที่อยู่ตรงที่เป็นโดมลงไปเนี่ยข้างล่างเนี่ยโดยปกติเราก็จะเจอแผ่นที่เป็นหน้าปัดใช่ไหมครับแต่เนี้ยไอตัวแผ่นหน้าปัดเนี่ยเขาทำจากคริสตัลเหมือนกันเป็นคริสตัลซัฟไฟร์เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นซัฟไฟร์เป็นสีออกแบบลมดำนิดๆเนี่ยแล้วถัดจากซัฟไฟร์ตัวเนี้ยก็จะเป็นเครื่องที่อยู่ข้างในนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งโลโก้ทั้งตัวพรายน้ำแล้วก็ทั้งตัวชุดเข็มต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในเลเยอร์ที่อยู่บนตัวซัฟไฟร์อีกทีหนึ่งมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเวลามองเข้าไปไอ้พวกนี้มันลอยมันไม่ได้ติดลงไปกับพื้นมันลอยอยู่เหนือเครื่องมาอีกชั้นหนึ่งก็ทำให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะครับด้านล่างเขาก็จะเขียนชื่อรุ่นนะครับกัปตันคุกนะครับแล้วมีเรทเรื่องของการกันน้ำ300 เมตรซึ่งด้านล่างเนี่ยฟอนต์ที่เลือกใช้เนี่ยเป็นฟอนต์ตัวเขียนแล้วก็ตัวเอียงนะครับไม่ได้เป็นตัวพิมพ์ซึ่งมันก็ดูคลาสสิกมากๆเหมือนกันนะครับคราวนี้มาดูด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะมีโลโก้ของ Rado อยู่นะครับเป็นสมอนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวเรือนไม่ได้หนามากนะมันมีส่วนที่เป็นกระจกเพิ่มเข้ามามันมีตัวเรือนเนี่ยซึ่งต้องบอกเลยว่าบางนะครับแล้วก็มีตัวขอบเบเซลขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ค่อยเป็นกระจกซัฟไฟร์ที่อยู่ด้านบนนะครับตัวเรือนเนี่ยที่เกิดไปตอนแรกคือว่าเขาทำจากเซรามิกที่หล่อขึ้นมาเป็นชิ้นเดียวนะครับแล้วก็สีเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าเป็นเซรามิกจริงๆนะเมื่อเหมือนโลหะสีมันสีแบบเทาดำเทาแบบเข้มๆดำๆเลยแล้วก็ปัดด้านมานะครับทำให้รู้สึกแบบดูทันสมัยอ่ะคราวนี้พอมาดูที่สายเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเซรามิกหมดนะสายเนี่ยมันมีความเงางามเหมือนเป็นโลหะมากโดยเฉพาะข้อกลางคือเขาตั้งใจทำนะก็คือข้อด้านนอกเนี่ย
ก็จะปัดด้านแล้วก็ข้อกลางเนี่ยก็จะปัดเงาโดยที่ข้อกลางเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบสีแบบสเตนเลสสตีลเงานะมันจะเป็นสีเหล็กแบบลมดำแต่ว่าปัดเงามันก็เลยทำให้มีการตัดของระหว่างด้านกับเงาขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้ในการเรือนนี้มันแอบหรูเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งด้านหลังเนี่ยตัวบานพับเนี่ยก็จะเป็นแบบปีกผีเสื้อนะครับก็คือว่าจะปิด2ด้านนะครับคือปิดด้านนี้เข้ามาก่อนแล้วก็ปิดด้านหลังเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับกลไกในการเปิดก็จะเป็น2ปุ่มนี้กดปุ๊บมันก็เปิดออกมานะครับแล้วก็ด้านนี้ก็ดึงออกมาและที่สำคัญเนี่ยปกติที่ผมเจอนะตัวบานพับที่อยู่ด้านในเนี่ยก็จะเป็นสเตนเลสสตีลปกติแต่อันนี้เขาให้บานพับที่เป็นไทเทเนียมมาด้วยนะก็คือหลักๆก็คือเป็นเซรามิกแล้วก็ไทเทเนียมซึ่งมันไม่ได้เป็นวัสดุมีค่าแพงเหมือนพวกแพลตินัมหรือว่าเยลโลโกลด์โรสโกลด์ไวท์โกลด์แต่ว่ามันถือว่าเป็นวัสดุที่ไฮเทคซึ่งมันใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันและมีประโยชน์มากที่ผมจับไปโดยผมรู้สึกว่านาฬิกาเรือนนี้มันเบาจริงไม่น่าเชื่อมันจะกันน้ำได้ถึง300 เมตรนะครับแล้วก็มาถึงด้านหลังของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยทำจากไทเทเนียมนะครับเป็นวงไทเทเนียมแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาก็จะทำเป็นจากคริสตัลซัฟไฟร์นะครับซึ่งทำให้เห็นกลไกการทำงานของเครื่องต่างๆนะครับตัวไทเทเนียมเนี่ยก็จะมีการยิงเลเซอร์คำว่า Rado นะครับแล้วก็เป็น Swiss madeนะครับแล้วก็บอกเรทการดำน้ำที่30 บาร์ก็คือ300 เมตรนะครับแล้วก็ถัดจากตัวเรือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคของเครื่องกันนะครับเครื่องตัวนี้เป็น Caliber R734 นะครับซึ่งเป็นกลไกแบบออโตเมติกนะครับแต่ความพิเศษของเขาเนี่ยคือเขาใช้ตัวขดลวดเนี่ยที่เป็นเทคโนโลยีของเขานะครับที่ชื่อว่า Nivacron Hair Spring นะครับและ Hair Spring ตัวนี้เป็น Hair Spring ที่สามารถที่จะทนสนามแม่เหล็กได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เดินได้เที่ยงตรงมากขึ้นข้อสามแม่เหล็กอย่างเงี้ยสมมติว่าเราไปทำงานใกล้พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆตู้เย็นไมโครเวฟหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านี้มันอาจจะทำให้นาฬิกาเนี่ยมันเดินไม่เที่ยงตรงได้คือเขาตั้งใจจะทำให้มันเดินได้เที่ยงตรงมากถึงขนาดว่าเขาบอกว่าโดยปกติเนี่ยเขาจะทำการทดสอบกันที่3 ตำแหน่งแต่เนี่ยเขาทำถึง5 ตำแหน่ง5 ตำแหน่งก็หมายถึงว่าเขาวางนาฬิกาเทสแบบนี้เขาวางนาฬิกาเทสแบบนี้เขาวางนาฬิกาเทสแบบนี้แล้วก็อย่างนี้คือเขาวางรายการในทุกสภาวะที่จะทำได้แล้วเทสความเที่ยงตรงแต่ว่าเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมันมีผลเสมอกับเรื่องของกลไกของนาฬิกาเครื่อง R734 เรือนนี้เนี่ยข้อดีอย่างก็คือว่าสำรองพลังงานได้นานมากๆก็คือได้ถึง80 ชั่วโมงนะครับก็สบายๆเลยสมมติว่าใครใส่ทุกวันศุกร์เย็นตั้งทิ้งไว้เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ใส่หรือใส่เรือนอื่นมาวันจันทร์นาฬิกาก็ยังเดินอยู่ไม่ต้องใส่กล่องหมุนแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เขาทำให้สามารถสำรองพลังงานได้มากขึ้นนั่นเองนะครับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่43 มิลนะครับ43ก็ใหญ่นะก็พอๆกับพวก Deep Sea ของ Rolex เลยนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไปจับเทียบกันนะอย่างแรกเลยคือความหนาเนี่ยต่างกันโอเคอันนั้นมันดำน้ำลึกกว่าแล้วก็ความหนักก็ต่างกันด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น43 มิลเนี่ยที่คิดว่ามันน่าจะใส่ยากเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะปกติเนี่ยผมรู้สึกว่านาฬิกาปอด40 มิลเนี่ยสำหรับผมก็ถือว่ามันพอดีแล้วอะเดี๋ยวมาลองดูบนข้อมือนะครับว่ามันใส่แล้วเป็นยังไงและนี่คือ Rado กัปตันคุกครับ High Tech Ceramic บนข้อมือของผมนะครับข้อมือของผมเส้นรอบวง6.75 นิ้วนะครับผมว่าน่าจะเป็นขนาดที่หลายๆคนก็คงเท่าๆกันจะสังเกตว่าแบบไอตอนแรกก็คิดว่ามันใหญ่เกินไปพอใส่จริงๆแล้วผมว่ามันก็โอเคนะมันไม่ได้ดูเล็กอะเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยมันดูใหญ่แต่ไม่ได้ใหญ่เกินไปเพราะว่าถ้าสังเกตดูเนี่ยตัวขอบแล้วก็ตัวสายเนี่ยคือตัวเรือนเนี่ยเขาโค้งแล้วมันก็รับกับข้อมือพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าเวลาเรามองตรงๆสมมติมองตรงอย่างเงี้ยผมยังเห็นสายของนาฬิกาอยู่มันไม่ได้เป็นแบบเหมือนเป็นก้อนนาฬิกาแล้วก็สายก็หุบลงมาอย่างนี้แต่เนี้ยมันมองแล้วมันยังแบบเห็นภาพรวมของทั้งตัวเรือนแล้วก็ทั้งสายซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันเป็น proportion ที่ควรจะเป็นอยู่บนข้อมือสมมติว่าข้อมือเล็กกว่านี้ประมาณสักแบบ6 นิ้ว 6.2 6.3 เนี่ยอันนี้ผมว่าน่าจะดูใหญ่เกินไปนิดหนึ่งนะครับแล้วดูดิพออย่างที่บอกคือความหนาเนี่ยเขาไม่ได้หนามากมันก็เลยทำให้มันอยู่บนข้อมือแล้วมันไม่เทอะทะเลยและที่สำคัญพอมันเป็นวัสดุที่เป็นไฮเทคเซรามิกเนี่ยที่ผมพูดตั้งแต่แรกแล้วมันเบาจริงๆนะมันเบาแบบเหมือนไทเทเนียมเลยเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมใส่แล้วแบบใส่สบายมากไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นภาระเพราะฉะนั้นผมว่าอย่างเรือนนี้ไม่ใช่ใส่แค่แบบลุยเป็นสปอร์ตอย่างเดียวแต่ผมว่าเฮ้ยใส่หรูก็ได้นะเวลาไปออกงานอะไรเงี้ยเพราะมันมีทองมีอะไรอยู่เนี่ยผมว่ามันใส่แบบใส่หรูได้แล้วมันก็ไม่ได้หนาไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับนี่จริงๆจะบอกเลยนะว่าอันนี้เป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าประทับใจมากอีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่า
มันไม่เป็นรอยจริงๆอ่ะคือผมอะใส่แล้วผมก็โดนนู่นโดนนี่แล้วก็นิ้วมือที่เป็นคราบอะไรเงี้ยปกติถ้าเป็นสตีลแล้วเป็นข้อเงาแบบเนี้ยคือเอาผ้าเช็ดบ่อยๆเนี่ยรอยขนแมวขึ้นแน่นอนไม่กี่ทีก็ขึ้นละซื้อมาใส่ไม่กี่วันก็ขึ้นละแต่อันเนี้ยผมเอาผ้าเช็ดทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็นแบบเงาแวบอะผมว่าจริงๆแล้วนอกจากความสวยแล้วเนี่ยเซรามิกนี่มันทนรอยขูดขีดได้ดีจริงๆนะฮะชอบมากเลยเนี่ยเพราะมันเบามันแข็งแรงแล้วมันก็เป็นรอยขูดขีดได้ยากเขาเลือกใช้วัสดุที่ดีจริงๆคราวนี้มาถึงค่าตัวของนาฬิกาเรือนนี้บ้างนาฬิกาเรือนนี้ตั้งราคาอยู่ที่ 122,600 บาทไม่ถูกนะนาฬิกาหลักแสนเนี่ยมันไม่ใช่นาฬิกาถูกอยู่แล้วแล้วเอาจริงๆราโดเรือนนี้ก็ไม่ได้เป็นนาฬิกาที่ดูแล้วถูกแต่อย่างใดคือถ้าเกิดใครได้จับนาฬิกามาเยอะๆหรือว่าได้ลองใช้นาฬิกาที่เป็นหลักแสนอยู่แล้วเนี่ยเรามาใส่เรือนนี้มาจับเรือนนี้มาดูงานของเขาดูคุณภาพของงานเนี่ยแล้วก็ดูสเปคเนี่ยจะรู้เลยว่าอันเนี้ยมันก็คืออยู่ในนาฬิการะดับนั้นนั่นแหละถูกแล้วนะครับแต่คราวนี้122,000เนี่ยมันคุ้มตรงไหนถามผมนะผมว่าอย่างแรกเลยคือ material ที่ใช้อันนี้เป็นอะไรที่แตกต่างแล้วก็เจ๋งที่สุดในบรรดานาฬิกาหลายๆแบรนด์ด้วยกันละแต่ว่าตัวเนี้ย120,000แล้วได้นาฬิกาที่สเปคขนาดนี้เครื่องกลไกข้างในที่ดีระดับเนี้ยคือถ้าถามผมนะคุ้มจริงๆคุ้มผมว่าลองไปลองเรือนนี้กันที่เคาน์เตอร์ดูนะครับแล้วดูว่าเพื่อนๆจะชอบเหมือนผมไหมกับ Rado กับตันคุกไฮเทคเซรามิกเรือนนี้นะครับครับสำหรับวันนี้ผมนิดกับรายการทำให้ชินก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ